คุณผู้ชมเคยเห็นคนที่ถูกตามใจจนทำทุกอย่างพังไหมครับ Witch Hat Atelier เป็นอนิเมะที่โดดเด่นมากของซีซั่นนี้ด้วยงานสร้างที่มันละเอียดในทุกการขยับรวมถึงลายเส้นที่มันสวยเหลือเกินเนี่ยเชื่อว่าทุกคนที่เห็นผ่านตาต้องชอบมันแน่นอนนะครับแต่รู้ไหมอนิเมะเรื่องเนี้ยแฝงความดำมืดเอาไว้อย่างแนบเนียนเลยภายใต้รอยยิ้มของตัวละครและงานภาพอันอบอุ่นของมันหากเรามองมันด้วยมุมมองปกติเนี่ยอนิเมะเรื่องนี้มันคือการเติบโตของเด็กน้อยไร้เดียงสาอย่างโคโค่ผู้ซึ่งหลงไหลไปกับโลกเวทมนต์และด้วยความไม่รู้และก็ความซุกซนแบบเด็กเนี่ยทำให้ตัวเองต้องเสียแม่ไปต่อหน้าต่อตาด้วยน้ำมือของตัวเองทุกครั้งที่เราเห็นโคโค่อยู่ในจอครับมันคือความรู้สึกเอาใจช่วยคือผมเห็นน้องมันพยายามที่จะแบบเรียนรู้พยายามที่จะฝ่าฟันเพื่อเป้าหมายเดียวคือการช่วยแม่และในระหว่างทางเนี่ยก็ได้เจอกับมิตรภาพอันงดงามแต่นั่นเนี่ยเป็นแค่หน้าฉากของเรื่องนี้เท่านั้นถ้าเรามองมันในมุมกลับคุณก็จะเห็นถึงความดำมืดที่ซ่อนเอาไว้ใต้พรมมหาศาลเลยเริ่มกันที่โครงสร้างโลกเวทมนต์ในโลกนี้เวทมนต์เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นมาโดยง่ายและก็สามารถใช้ได้ทุกคนขอแค่มีความรู้และก็หมึกพิเศษก็สามารถที่จะใช้เวทมนต์ได้เลยทันทีแต่สมาคมนักเวทเนี่ยเรื่องที่จะปกปิดมันเอาไว้เนื่องจากปัญหาของความรู้ที่มากเกินไปทำให้เกิดสงครามแบบไม่รู้จบตัวอย่างในโลกปัจจุบันเนี่ยก็คือความรู้ในเรื่องของอะตอมนั่นเองใช้ในทางที่ดีโลกก็จะมีพลังงานไร้ขีดจำกัดแต่ถ้าเราใช้มันในทางที่ผิดเนี่ยมันก็คือระเบิดนิวเคลียร์นั่นเองครับในอนิเมะเนี่ยมันคือการจำลองว่าถ้าคนปกติสร้างนิวเคลียร์ขึ้นมาเองได้แหละนั่นแหละครับชิปหายสมาคมจอมเวทเลยเลือกที่จะใช้เวทควบคุมความทรงจำเพื่อที่จะลบความรู้ของทุกคนเนี่ยออกไปเลยว่าเวทมนต์เนี่ยเป็นของพิเศษใช้ได้แค่คนมีพรสวรรค์เท่านั้นสิ่งนี้มันเกิดเป็นผลกระทบต่อเนื่องถึงตัวโคโค่ที่หลงไหลในเวทมนต์แต่ไม่มีความรู้อะไรเลยจอมเวทปีกกว้างในเรื่องเนี่ยได้ที่จะหว่านเมล็ดพันธุ์แห่งความรู้เอาไว้กับโคโค่ในรูปแบบของหนังสือเวทมนต์โดยเป็นความรู้ดิบๆที่แบบว่าไม่มีข้อควรระวังแล้วก็คำอธิบายอะไรเลยด้วยความที่เป็นเด็กแล้วก็ได้เรียนรู้ของลิ้นใหม่ไปเรื่อยๆเนี่ยโคโค่ก็ได้เผลอใช้เวทต้องห้ามครับจนทำให้แม่ของตัวเองเนี่ยกลายเป็นหินต่อหน้าต่อตาเลยนี่เป็นอีกหนึ่งด้านของการจำกัดความรู้ยกตัวอย่างเหมือนคุณให้ปืนล่าสัตว์กับเด็กแล้วไม่บอกว่ามันควรใช้ยิงอะไรและห้ามยิงอะไรทีนี้เมื่อเด็กมันได้ลองใช้ปืนยิงสัตว์ตายมันก็ลองหาเป้าใหม่ไปเรื่อยๆจนสุดท้ายเนี่ยเป้านั้นก็คือการยิงคนนี่คือสิ่งที่อนิเมะเรื่องนี้ลงโทษโคโค่อย่างหนักหน่วงเลยแต่ถึงกระนั้นนะครับตัวโคโค่เนี่ยก็ไม่ได้เรียนรู้อะไรขึ้นมาเลยในช่วง5ตอนแรกเนี่ยโคโค่ยังทำตัวเหมือนเดิมคือการพุ่งไปข้างหน้าอย่างไม่มีการระวังตัวคือเราสัมผัสได้ว่าโคโค่เนี่ยเป็นเด็กที่มีพรสวรรค์เลยแต่โคโค่เนี่ยไม่มีการยั้งคิดไม่มีการหยุดและความไม่ยั้งคิดของโคโค่เนี่ยพาเพื่อนไปเกือบตายในดันเจียนมังกรคือในซีนนี้มันมีสิ่งที่ผมไม่ชอบมากๆเลยคือทุกคนรอบตัวโคโค่เนี่ยยอมรับกับความผิดพลาดของโคโค่ง่ายมากและอย่างที่โคโค่แสดงออกว่ารู้สึกผิดเนี่ยนอกจากยอมรับความผิดพลาดแล้วยังยอมรับความคิดของโคโค่ด้วยคือคุณไม่มีทางรู้เลยครับว่าความคิดของมันเนี่ยเป็นความคิดที่ถูกมึงคิดมาได้ยังไงว่าหมอนเมฆกูเลยจะเชื่อคือคุณไม่มีทางรู้นะครับว่ามังกรมันรู้สึกยังไงและอยากได้อะไรเพราะมันพูดไม่ได้แต่มึงเสกหมอนเฮ้ยสิ่งที่เพื่อนๆทำในฉากนี้มันคือ toxic positivity หรือความเป็นพิษเชิงบวกมันคือการปลอบโยนความผิดอย่างไม่ลืมหูลืมตาและเป็นการสร้างนิสัยแย่ๆขึ้นมาเพราะตัวโคโค่เองเนี่ยถึงแม้ตอนจบเรื่องจะแบบรู้สึกผิดแต่ถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ซ้ำๆนะครับโคโค่เนี่ยก็จะทำพลาดไปเรื่อยๆโดยไม่เกิด awareness ไม่มีการยั้งคิดเลยว่าสิ่งที่ทำลงไปเนี่ยมันดีแย่หรือไม่ควรทำกันแน่เพราะต่อให้ทำพลาดเนี่ยมันก็มีคนยอมรับอยู่ดีแต่สิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดใน5ตอนแรกเนี่ยมันคือการวางหมากให้เราเห็นครับว่าเมื่อคุณให้สิทธิพิเศษกับคนที่มันอันตรายจะเกิดอะไรขึ้นบ้างในตอนแรกเนี่ยอาจารย์คีฟี่เลือกที่จะไม่ลบความทรงจำของโคโค่ตามกฎของกระทรวงเวทมนต์และเอาเข้ามาเป็นลูกศิษย์เลยทันทีทำให้คนที่เข้ามาด้วยความสามารถเนี่ยรู้สึกว่ามันไร้ค่าเพราะตัวอาจารย์เองเนี่ยอยากได้ความทรงจำของโคโค่เพื่อตามหาจอมเวทปีกกว้างมันคือการใช้ประโยชน์จากเด็กและดึงเด็กเข้ามาเข้าข้างตัวเองด้วยการตามใจแล้วก็หลอกล่อด้วยความหอมหวานของเวทมนต์ซึ่งเด็กที่เกิดจากสิทธิพิเศษแบบนี้และถูกตามใจตลอดเวลามันก็คือระเบิดเวลาของสังคมในทุกรูปแบบเลยครับไม่ว่ามันจะเกิดมาด้วยเหตุผลอะไรก็ตามทั้งการถูกใช้ประโยชน์จากผู้ใหญ่
ทั้งความใจดีที่มากเกินไปของเพื่อนๆที่ไม่เตือนเลยแต่ความเสียหายเนี่ยมันจะเกิดขึ้นแน่นอนและเกิดขึ้นแล้วในอนิเมะการลงโทษความไม่รู้ของเด็กที่ไม่ยอมเชื่อฟังการลงโทษโลกของผู้ใหญ่ที่ใช้ประโยชน์จากเด็ก Witch Hat Atelier มันทำได้ดีมากในการซ่อนมุมมองพวกนี้ไว้ภายใต้งานภาพที่มันอลังการและมิตรภาพอันงดงามของเด็กวัยใสคุณผู้ชมล่ะครับเคยเจอคนที่ถูกตามใจจนเกิดเป็นความชิบหายกันไหมวันนี้ผมพี่ซีพีเซสขอลากันไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดสมัครสมาชิกแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ